กระแสลมพัดผ่านป่าอย่างผิดธรรมชาติเมฆดำค่อยๆแหวกออกเผยให้เห็นดาวสีแดงลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้ดาวแดงแสงของมันไม่เหมือนแสงดาวทั่วไปแต่มันแดงเข้มเหมือนถ่านไฟที่ยังไม่มอดในกระท่อมไม้เก่าริมป่าเด็กชายชื่อแก้วนอนหอบเหงื่อไหลอาบใบหน้าแม้ลมกลางคืนจะเย็นจัดอดทน แต่ ไว้ ตั นะ ว ลู ข ก องเขา พ่อก อ ลั ยู่ บ นี่ ร้ แล้ อ ว นราวกับถูกไฟเผาพ่อของเขานายพรานผู้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านนั่งเฝ้าไม่ห่าง อะไรนี่ มือหยาบกร้านแตะหน้าผากลูกด้วยความหวาดหวั่นคืนนั้นเองเรื่องราวที่ถูกฝังไว้ในอดีตก็เริ่มเปิดออกอีกครั้งเรื่องของลิงผู้บริสุทธิ์ เวรที่เริ่มจาก ผู้ ก้อน ถูก อิฐ โทสะครอบง ยังไม่เค ำและ ยจ ดา บ วสีแดงที่ยังเฝ้าทวงคืนความจริงจากฟากฟ้าก้อนอิฐก้อนเดียวทำให้ดวงดาวสองดวงกลายเป็นศัตรูกันชั่วกาลนี่คือตำนานของลิงผู้บริสุทธิ์ในพรานผู้ใจร้อนและคำสาปที่เริ่มต้นจากวินาทีที่ไม่มีใครยอมฟังความจริง ข้าคือสุริยะเทพแห่งแสงอาทิตย์แสงของข้าส่องสว่างช่วยเหลือทุกสรรพชีวิตจักรวาลหมุนเวียนด้วยบัญชาของข้าข้าชอบช่วยเหลือทุกสัมภาษณ์ชีวิตแม้จะซุกซนบ้างแต่ข้าปีนป่ายรวดเร็วและรับรู้ภัยล่วงหน้าข้าสื่อสารกับสัตว์และธรรมชาติได้ข้าคืออังคารเทพแห่งพลังและการต่อสู้ข้าแข็งแรงชำนาญป่าแต่ข้ารู้ตัวว่าอารมณ์ข้าร้อนง่าย จึงต้องระวังไม่ให้ความโกรธนำทาง แม่เท่าป่าเป็นวิญญาณผู้เฝ้ากรรมเป็นผู้รู้ความจริงแต่ทำได้เพียงเตือนผู้ที่ยังมีสติพอจะฟังผู้บริสุทธิ์อีกตัวที่ถูกใช้เป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมก่อนดวงดาวจะเป็นศัตรูก่อนคำสาปจะเกิดขึ้นป่าแห่งนี้เคยมีเพียงแสงตะวันและเสียงหัวเราะแบ่งกันนะ เจ้าตัวน้อย ป่าจะอิ่มก็ต่อเมื่อทุกชีวิตอิ่ม มาเลยทุกคนได้กิน อย่างนี้แหละดีมาก แสงที่บริสุทธิ์ที่สุด มักดึงดูดเงาที่ร้อนแรงที่สุด ณ ชายป่าลึกเป็นที่ตั้งของกระท่อมไม้เก่าซึ่งเป็นบ้านของนายพรานผู้ชำนาญป่าบริเวณหน้ากระท่อมมีเสาหลักไม้ปักแน่นลงดินที่ซึ่งเขาได้ผูกเจ้าเขม่าวัวคู่ใจไว้ด้วยเชือกอย่างแน่นหนาท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบแต่แฝงไปด้วยไอความเย็นที่กำลังจะนำพาไปสู่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมแห่งชาติเวรเจ้าขะเมาอย่าหายไปไหน วันนี้ข้าต้องพึ่งเจ้า พ่อรีบกลับมานะพ่อจะกลับมาพร้อมข้าวและยา พ่อสัญญาแล้วนะสัญญา เงามืดสีแดงคล้ายควันลอยผ่านข้อวัวเจ้าขมับตกใจร้องลั่นดิ้นรนจนเชือกขาดนายพรานกลับมาพบคอกว่างเปล่า ใครเอาวัวเข้าไป รอยเท้าวัวมุ่งสู่ป่าเมื่อความกลัวแตะหัวใจความโกรธก็พร้อมจะถืออาวุธ หยุดก่อนทางนั้นมีบึงลึก สุริยะเห็นเจ้าขม่าวิ่งหลงเข้าป่าจึงกระโดดลงไปขวางทาง ไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน เจ้าเขม่าล้มติดเถาวัลย์สุริยะช่วยแก้เชือกและปลอบวัว ไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน ไม่ต้องกลัวข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน เงาสีแดงแอบมองจากพุ่มไม้ทำให้กิ่งไม้หัก
เหมือนมีใครซ่อนอยู่ นายพรานตามรอยมาถึงชายป่า เห็นลิงอยู่ใกล้ เจ้าลิงตัวนี้ขโมยวัวข้ามาแน่ นายพรานวิ่งเข้ามาอย่างโกรธ ดวงตาสะท้อนสีแดง เจ้าลิง แกขโมยวัวข้า เจ้าลิง แกขโมยวัวข้า ไม่ใช่ ข้าช่วยโม นายพรานไม่ได้ยินคำพูดทั้งหมด เพราะในหัวใจมีแต่เสียงโท ใจ สะ เย็นก่อน ข้าไม่ได้ทำร้ายใคร แล้วทำไมต้องหนี ข้ากลัวท่านจะทำร้ายข้า นายพรานหยิบก้อนอิฐขึ้นมา มือสั่นด้วยความโกรธ หยุด สิ่งที่เจ้าจะทำอาจย้อนกลับมาเป็นเวรกรรม นายพรานไม่ฟัง เขาคว้างอิฐขึ้นไปบนต้นไม้ เมื่อผู้บริสุทธิ์ล้มลง แสงตะวันก็สะดุดหายใจ อิฐกระแทกศีรษะสุริยะ เลือดสีแดงหยดลงบนใบไม้ ป่าทั้งป่าเงียบสนิท แสงอาทิตย์หม่นลงทันที นี่มันเชือกที่ช่วยแก้ออก เจ้าเขม่าวิ่งไปชนในพรานทำให้เขาเห็นเชือกที่สุริยะแก้ออก มันไม่ได้ขโมย มันช่วยเจ้าไว้ ในพรานพบว่ามีบึงลึกอยู่ด้านหลัง หากบัววิ่งต่อคงตาย สุริยะตกจากกิ่งไม้ ในพรานรีบรับไว้ แต่สายเกินไป เลือดแห่งตะวันถูกทำร้ายด้วยมือแห่งอังคาร ท้องฟ้าแตกเป็นสองสี ด้านหนึ่งทอง ด้านหนึ่งแดงเพลิง หัวข้าเหมือนมีไฟเผา เงาดาวอังคารปรากฏเหนือหัวในพราน เขากุมศีรษะด้วยความเจ็บ ข้าไม่ขอสาบด้วยความเกลียด แต่กรรมจะจำเจ้าเอง วิญญาณสุริยะลอยขึ้นจากร่าง เป็นลิงแสงทอง ข้าผิดไปแล้ว กลับมาก่อน นายพรานคุกเข่าขอขมา แต่แสงทองเริ่มห่างออกไป นับแต่นี้ตะวันกับอังคารจะเดินคนละทางในหัวใจของมนุษย์ นายพรานแบกร่างสุริยะไปฝังใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างๆบึงที่มันช่วยวัวไว้ คืนนั้นนายพรานฝันเห็นสุริยะปีนอยู่บนดวงอาทิตย์ แล้วหันมามองเขา จำความเจ็บนี้ไว้ เพื่อไม่ส่งต่อให้ใคร นายพรานตื่นขึ้น ไข้ขึ้นสูง นี่คือรอย ปวด เวร ศี ข ร อง ษะ ข้า รอยอิฐปรากฏจางๆบนหน้าผาก พ่อเจ็บตรงไหน ตรงที่พ่อไม่ยอมฟัง นายพรานกลับเข้าป่า วางผลไม้และดอกไม้ที่หลุมสุริยะ ข้าจะไม่ล่าสัตว์ที่ไม่จำเป็นอีก ปีต่อมา ป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้น เด็กๆฟังแม่เฒ่าเล่าตำนาน อย่าคว้างคำตัดสินใส่ใคร ก่อนรู้ความจริง เพราะความโกรธอาจแตกเพียงศีรษะหนึ่งครั้ง แต่เวรที่เกิดขึ้นอาจดังไปถึงดวงดาว บทสรุปและข้อคิดจากตำนาน เมตตาที่ให้ผิดคนคือภัยแก่ตนที่คาดไม่ถึง และโทสะเพียงชั่ววูบสร้างศัตรูชั่วกาลประวัติศาสตร์ในทางโหราศาสตร์ไทย เมื่อดาวอังคารที่ 3 โคจรมาพบดาวอาทิตย์ที่ 1 ท่านว่าอาทิตย์ผิดอังคารให้ระวังเลือดตกยางออก หรือเจ็บป่วยทางศีรษะ เพราะนี่คือแรงพยาบาทที่ตกทอดมาจากชาติเวรของลิงและนายพรานนั่นเอง 1. หลักการพยากรณ์ของดาวตามนิทานชาติเวรเรื่องนี้ ดาวคู่ พระอาทิตย์ สุริยะ และพระอังคารนายพราน
เป็นศัตรูกันตามตำนาน เนื่องจากเหตุการณ์อดีตที่ลิง พระอาทิตย์ถูกนายพราน พระอังคารทำร้ายด้วยก้อนอิฐ การโคจรของดาว2 ดวงนี้มีสัญลักษณ์พยากรณ์ว่า พระอังคารต้องระวังพระอาทิตย์ หากศีรษะหรือจิตใจไม่สงบอาจเกิดไข้หรือปวดหัวตัวร้อนผะทุถ่วง การโคจรมาต้องกันหมายถึงช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งหรือเวรกรรม อาจสะท้อนเป็นความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับศีรษะ 2. เหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น ตามนิทานหากดาวทั้ง2โคจรมาต้องกันอาจเกิด ความขัดแย้งรุนแรง ความเข้าใจผิดที่นำไปสู่ความโกรธ อาการทางร่างกาย เช่นไข้ ปวดหัว ตัวร้อน เหตุการณ์ไม่คาดคิดหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับศีรษะและความร้อนของอารมณ์ 3. วิธีแก้ไขปัญหา สติและการฟังให้ครบ อย่าตัดสินผู้อื่นเพียงครั้งเดียว การระงับอารมณ์โกรธ ลดโอกาสเวรซ้อนหรือผลกรรมยาวนานทำบุญหรือบูชาสัญลักษณ์เชิงศีลธรรม เช่นบูชาแสงตะวันเพื่อเสริมความรอบคอบและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจผิด ป้องกันเหตุจากความเข้าใจผิดหรือความเร่งรีบ จบเพียงเท่านี้ค่ะ